สิทธิเท้าฝืนเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุติชโรนะโมพุทธายะนักสิวังชมมามะหะอุกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมชีวิตลูกแก่เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกล้วยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขาทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกทีวอนพ่อกล้วยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักทีให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สาสิทธิเท้าฝืนเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงของฟ้าคนรักมากมายโอ้ไม่น่ากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากูคนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักทีให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สาสิทธิเท้าฝืนเจริญสิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอ้พี่นากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากูสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากูขอองค์บุญบารมีครับองค์หลวงปู่กวยครับวัดโคสีตารามนะครับลีลาวดี คนละเพลง เอาเหรอ ท
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เจ้างามปานว่านางไอก็ได้ชายาพาแดงไทยบ้านว่าหมอทรงเป็นศีลสองตอนอ่อนชี้ให้แต่งเพื่อนอยากเห็นเขาหาเข้าแพ้เบิ่งแงงกันหอดฟัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลาเห็นให้หักเขาห่างฟ้าโชคชะตาพัดพาจากกันข่าวว่าน้องนั้นมีคนปลอดภัยได้ข้าวพาควันจนมีลูกมีเต้านำกันไอ้นั้นจำต้องเหตุใจมือบุญบังไฟไอ้ยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือหนองหานใหญ่อีกจักสาดผาแดงนางไอสิหักกันไปบ่วายตายคิดพอดคือเก่าแม้หากสองเอาสิสุดทางมันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นะก็ได้เป็นแฟนอายสิจุดบังไฟและฝากคำไปบอกพระยาแทนบักผาแดงยังมันยังแกรอต่อสายแนนนางไอของอมีคนอีสานบ่น้อโอเคครับผมสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับมือบุญบังไฟไอ้ยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือหนองหานใหญ่อีกจักสาดผาแดงนางไอสิหักกันไปบ่วายตายแน่คิดพอดคือเก่าแม้หักสองเอาสิสุดทางฝันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นก็ได้เป็นแฟนอายสิจุดบังไฟและฝากคำไปบอกพระยาแทนบักผาแดงยังมันยังแกรอต่อสายแนนนางไอของอายศาสตร์นี้ขาดผู้หัวใจจิตชาศาสตร์ใหม่นางไอของอ